สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ทะเลนะคะแต่ว่าเราจะไปข้ามชายฝั่งตรงนี้เนี่ยค่ะแต่ว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะทำคลิปหรือว่าบอกลิงก์ในใต้คลิปนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเดินสะพานน้ำทะเลนะคะนี่ค่ะนี่เลยนะคะนี่ปลาค่ะอุ้ยโคตรเสียวเลยนะโคตรลึกมากเลยนะคะทุกคนโคตรน่ากลัวจริงๆเลยดูดิน้ำก็ลึกแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่พักก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละแต่ว่าคลิปเนี้ยเราจะบอกอะไรให้รู้ไหมถ้าทุกคนจะให้เราสอนอะไรก็กดไลค์นะคะแค่นี้ค่ะบ๊ายบายจุ๊บ